พ่อบ้านสตูดิโอสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงของพ่อบ้านโซล่าก็สำหรับวันนี้ครับก็จะมาทำนะครับการ DIY แผ่นกันจิ้งจกเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับจากที่คลิปก่อนนะผมเคยได้แนะนำเป็นแผ่นฟิลเตอร์สำเร็จรูปนะครับสำหรับเคสคอมเนาะเป็นฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับเคยได้แนะนำไปแล้วนะซึ่งเราเอามาดัดแปลงนะครับใช้ในการติดตรงช่องตะแกรงพัดลมนะครับเพื่อการจิ้งจกเข้าเครื่องนะอันนี้เคยแนะนำกันไปแล้วนะครับแต่หลังจากที่ผมได้ทดลองนะใช้งานจริงนะครับโดยการรันเครื่องผ่านมาเกือบ1 สัปดาห์นะครับก็ตัวแผ่นฟิลเตอร์นะสังเกตดูว่ารูมันจะละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียดมากเลยนะลองเทียบกับหัวตัวนี้นะครับละเอียดมากนะครับก็พอรูมันละเอียดนะครับมันก็ทำให้ลมออกได้น้อยนะครับได้ค่อนข้างน้อยนะลมออกไหมออกครับนะแต่ว่าลมมันออกน้อยกว่านะครับโฟลว์มันน้อยกว่ากันนั่นเองก็เลยหาอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับจะมาลอง DIY กันก็คือผมจะใช้เป็นแผ่นมุ้งลวดนะครับนะอย่างอันนี้ผมก็สั่งมาเป็นมุ้งลวดแบบไนล่อนนะครับลองให้เทียบดูก่อนนะรูของแผ่นฟิลเตอร์กับรูของมุ้งลวดนะครับนี่นะครับอันนี้ยังเข้าได้เลยนะก็ผมเชื่อว่าตัวนี้น่าจะโฟลว์นะครับอากาศน่าจะโฟลว์ได้ดีกว่าที่เป็นฟิลเตอร์แบบนี้นะก็เดี๋ยวจะมาลอง DIY นะครับทำให้ดูกันโดยใช้เป็นแผ่นมุ้งลวดนะครับแผ่นมุ้งลวดอันนี้ผมสั่งมาเป็นแบบ1 เมตรนะครับขนาด1 เมตรนะ 0.9 เมตรคูณ1 เมตรสีดำนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือใช้เป็นแผ่นแม่เหล็กยางนะครับแผ่นแม่เหล็กยางก็คล้ายๆกับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นมีกาวมาด้วยในตัวนะครับมีกาวมาด้วยนะผมสั่งแบบไซส์ A4 มานะครับก็เดี๋ยวจะมา DIY ทำกันนะครับแล้วก็ผมก็เตรียมกาวลาเท็กซ์ไว้สำรองนะกรณีถ้าเกิดว่าตัวกาวของเขามันติดไม่อยู่นะครับก็จะเอาตัวนี้ช่วยนะครับเดี๋ยวมาลองทำกันเลยครับมาวัดขนาดกันก่อนครับนะขนาดตัวนี้นะครับ8 เซนนะครับ8 คูณ 8 เซนก็วัดจากตัวพัดลมของเราได้เลยนะครับแต่อันนี้ในคลิปก่อนผมก็เคยวัดให้ดูแล้วเนาะผมก็เลยมาวัดตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะลองทำนะครับก็ลองดูนะว่าเป็นตะแกรงไซส์ไหนนะครับตะแกรงพัดลมนะวัดขนาดแล้วก็มาลองทำดูได้นะครับส่วนขอบตรงนี้ก็ประมาณ1 เซนนะครับโอเคผมก็จะตัดมุ้งลวดนะครับออกมา8 เซนเท่าตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมจะตัดขอบ1 เซนเหมือนกัน
ก็เรียบร้อยครับนะก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาอะไรก็น่าจะอยู่นะครับประมาณนี้นะครับแรงดูดก็จะอ่อนหน่อยแต่ว่าถ้าไปติดกับโครงเครื่องแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะน่าจะอยู่นะครับตัวกาวก็น่าจะพอได้นะเท่าที่ผมลองจับดูก็น่าจะพอได้อยู่ครับเดี๋ยวเรามาทดลองใส่กันนะครับก็ในส่วนของช่องก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือที่ผมถอดออกมาเทียบเนาะแต่แรงลมข้างนี้มันจะเบาหน่อยแต่ข้างนี้แรงกว่านะครับนั้นเดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนก็จะใช้อันนี้นะครับเป็นตัวทดสอบนะแรงลมนะครับแรงลมก็อยู่ประมาณหนึ่งถ้าเอาแผ่นออกโอ้แรงลมแรงมากนะครับถ้าแบบนี้แรงมากแต่ถ้าปิดลมดรอปไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับเกือบครึ่งนะเกือบครึ่งเลยครับพอออกมานี่แรงมากพอดีผมไม่มีเครื่องทดสอบแรงลมเนาะลองเอาตัวที่เราทำมาลองปิดดูครับโฟลว์ดีครับนะลมโฟลว์กว่าแบบนี้เยอะเลยนะครับถ้าให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างตัวนี้ 100% ใช่ไหมถ้าตัวนี้ 100% ลมจากตัวนี้ครับจะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก 50-60% นะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับไม่มีเครื่องเทสเนาะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวนี้ผมให้แรงลมอยู่ประมาณ 80-90% เลยนะครับเนี่ยแรงลมแทบไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะดรอปหายไปนิดหน่อยเองครับประมาณ 8-90% ได้อยู่นะครับถ้าใครอยากให้สวยงามนะครับติดเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับติดแผ่นแม่เหล็กยางมาฝั่งนี้ก็ได้ปิดแถบไปนะเพื่อความสวยงามนะครับแล้วเพื่อความแน่นหนาด้วยอย่างอันนี้ก็จะอ่อนๆหน่อยนะก็อย่างที่รู้ๆกันนะเป็นงาน DIY นะครับโอเคครับลมโฟขึ้นเยอะเลยนะครับดีขึ้นกว่าเดิมนะก็ผมให้สักประมาณ90% เลยแล้วกันนะครับจากเนี่ยความรู้สึกที่ผมลองอังมือนะเทียบกับตัวนี้นะครับตัวนี้มันลมมันจะโฟล์ออกสักประมาณ 5-60% เองนะครับแต่ตัวนี้ผมให้ถึง 90% เลยเพราะว่ารูตะข่ายนะครับรูตะข่ายมันใหญ่กว่ากันนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ที่ผมใช้ทำนะก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ด้วยนะตะข่ายรู้สึกจะเมตรละ30 กว่าบาทนะตะข่ายมุงลวดนะครับส่วนแผ่นแม่เหล็กยางก็แผ่นหนึ่ง A4 ก็30 กว่าบาทเหมือนกันนะความหนาประมาณ 0.5 มิลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคละกันนะครับที่นำมาแชร์กันนะใครไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องลมโฟลว์เรื่องความร้อนอะไรก็ถ้ามันอยู่ในห้องแอร์นะครับก็จะใช้ตัวนี้ก็ได้นะก็สะดวกดีนะครับแผ่นละ18 บาทเนาะขนาด8 เซนนะครับคือถ้าใครอยากให้ลมโฟลว์นะครับลมโฟลว์ดีขึ้นกว่าเดิมก็ผมว่าใช้เป็นมุ้งลวดแบบนี้นะอันนี้เป็นมุ้งลวดแบบไนล่อนนะครับผมสั่งแบบสีดำมานะครับด้วยความสวยงามกลมกลืนเข้ากับเครื่องดีนะครับลองดูนะเทียบกันดูครับ2 อันแต่ลมโฟลว์กว่ากันเยอะเลยนะครับถ้าจะให้สวยงามก็ติดแผ่นแม่เหล็กยางมาปิดด้านนี้ด้านนอกอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามแข็งแรงด้วยนะก็สวยงามครับใครสนใจเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์อุปกรณ์มาให้แล้วกันนะเผื่อใครอยากจะลอง DIY ทำดูนะมันทำได้หลายแบบนะครับทำเป็นช่องยาวๆหรือขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะก็ลองไปทำ DIY ไปปิดเพื่อป้องกันจิ้งจกเข้าเครื่องดูนะครับใช้งานได้จริงนะราคาไม่แพงนะครับ
ติดเพิ่มอีกฝั่งนึงกันนะครับซึ่งผมจะไม่ติดแนวเดิมนะผมจะติดแนวนี้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับเรียบร้อยครับสวยงามแล้วติดด้านไหนก็ได้แล้วนะครับนะก็เอามาเทียบกันให้ดูนะครับระหว่างงานสำเร็จนะครับเป็นแผ่นฟิลเตอร์ของเคสคอมพิวเตอร์นะรูจะละเอียดนะครับจริงๆแล้วมันคือแผ่นกันฝุ่นนี่แหละนะครับแต่ตัวเนี้ยแผ่นรูของมุ้งลวดมันก็จะใหญ่กว่าลมก็จะโฟลว์ได้ดีกว่านะครับนะครับประสิทธิภาพดีกว่าแน่นอนนะครับงานอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยเพราะเป็นงาน DIY นะแต่ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับเทียบให้ดูครับระหว่างงานสำเร็จรูปนะ V1 กับงาน V2 ครับงาน DIY มานี้เลยลมโฟล์กว่าแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะหรือทิ้งข้อสงสัยนะหรือคำแนะนำติชมไว้ได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ